คือตอนเด็กๆโตเมืองนอกเมื่อกลับมาทุกปีก็จะอยู่ในวังหลวงตรงนี้คือวัยเด็กถ้าจะอธิบายถึงความศักดิ์สิทธิ์ก็คือประสบการณ์ที่แค่อยู่ในพื้นที่และรับความรู้สึกเรื่องของเสียงกลิ่นแสงมันคือความสัมพันธ์กับพื้นที่ก็เชื่อเรื่องแบบนี้มากเลยมันทำให้เรานึกถึงตอนเราเป็นเด็กอยู่เมื่อโตกลับมาอยู่เมืองไทยก็เริ่มกลับมาทำงานที่กรมศิลปากรก็เริ่มฟังรับข้อมูลอ่านหนังสือก็เริ่มสงสัยว่าเมืองไทยในทุกพระราชพิธีสำคัญทั้งหมดเลยทำไมต้องมีพราหมณ์ตอนเด็กๆก็คือจะมาพักอยู่ที่วังหลวงทุกปีก็จะมาพักช่วงสัก2-3 เดือนคือใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้เลยก็คือตื่นมาก็จะเดินในรอบวังหลวงวัดพระแก้วก็จำได้ว่าตอนเด็กๆก็จะมีความรู้สึกว่าเข้าใจถึงความสำคัญและความศักดิ์สิทธิ์ของพื้นที่โดยที่ไม่ได้เข้าใจ 100% ในเรื่องของงานวิชาการในเรื่องของศาสนาการที่มาเดินตอนเช้าที่ไม่มีนักท่องเที่ยวก็คือมันจะมีความเงียบสงบนิ่งเราก็พูดกันว่าความนิ่งความสงบนี่คือเป็นเสียงเหมือนกันมันเป็นเสียงคือความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งแบบมันพูดไม่ได้มันจับต้องไม่ได้ว่ามันมาจากอะไรกลิ่นอายในพื้นที่นี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญจำได้ตอนเด็กๆจะนั่งในพระราชพิธีก็จะมีพระสวดมีพราหมณ์สวดสิ่งที่จำได้มากสุดเลยคือมีทั้งสองก็คือการสวดกับเรื่องของกลิ่นของธูปคือความเป็นเด็กเราไม่ได้มีกรอบในความคิดเราไม่ได้มีกรอบเราทิ้งกรอบออกมาหมดเลยเราก็ปล่อยให้ตัวเองรับความรู้สึกหมดเลยว่าอันนี้มันทำให้เรารู้สึกแบบซาบซึ้งอย่างลึกซึ้งเลยนี่คือเป็นสิ่งที่ทุกคนบอกว่าทำไมเราลึกซึ้งแบบนี้แต่มันเป็นความจริงของเราสำหรับการที่เราจะเข้าไปสู่วิธีที่จะสัมผัสได้เนี่ยเราศึกษาให้รู้ซะก่อนว่าธรรมชาติเนี่ยเขามีภพภูมิเราแบ่งออกเป็น3ภพภูมิจะมีเปรตอสุรกายยักษ์เทวดาคนที่เข้าไปแล้วไปสัมผัสส่วนใหญ่จะเป็นวัดซึ่งอสุรกายเขาจะไม่เข้าไปอยู่แล้วเราก็เข้าไปในฐานะที่เป็นลูกหลานจึงสัมผัสได้ดีนี่ก็คือลับแลเมื่อก่อนนี้ถ้าจะเข้าไปถูในพระที่นั่งอมฤตหรือพระที่นั่งอิสระวณิชัยเขาจะมีการตั้งลับแลอยู่ที่ประตูสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีออกไปที่ประตูนี้บานประตูก็จะมีเป็นเทวดา2 องค์ที่มือก็จะมีกระดิ่งเพราะเมื่อท่านก้าวออกมาเปิดประตูก็จะมีเสียงติ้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 งตอนเข้ามาคิดว่ามันทำให้เห็นถึงความสำคัญของเรื่องเสียงหรือเอฟเฟกต์ที่คนมองข้ามกันเยอะก็คือแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องคอนเซปต์แบบความศักดิ์สิทธิ์คือการร่วมพระราชพิธีต่างๆตอนเริ่มมีอายุแล้วคือก็จะเริ่มสังเกตว่าในทุกพระราชพิธีสำคัญทั้งหมดเลยจะมีพราหมณ์มันมีภาพหนึ่งในงาน Circle of Centers เป็นพระราชพิธีพระราชสมภพของรัชกาลที่ 5ท่านเสด็จขึ้นมณฑปท่านทรงรับน้ำพระพุทธมนต์เทพมนต์จากพราหมณ์ราชสำนักก็เริ่มสงสัยว่าเมืองไทยเนื่องจากเป็นประเทศที่นับถือพุทธศาสนาทำไมถึงมีทั้งศาสนาพุทธมีพราหมณ์ฮินดูอยู่ด้วยกันบทบาทความสำคัญในพราหมณ์ในวัฒนธรรมไทยคืออะไรเรามีพิธีกรรมส่วนพิธีกรรมนั้นคือการระลึกถึงพระคุณขององค์เทพสำคัญขอท่านประสิทธิ์มงคลให้กับพระเจ้าอยู่หัวครับนั่นคือเป็นหน้าที่และพิธีกรรมนี้ก็จะเริ่มมาจากคำว่า
สังสการที่ทำให้เป็นมงคลในภาพเนี่ยเราเห็นเป็นการที่พราหมณ์ท่านขึ้นไปถวายน้ำน้ำนี่เป็นน้ำซึ่งมาจากสวรรค์คือแม่คงคาเราใส่ลงไปในสังนี้ก็ได้มีตำนานว่าเคยเกิดเป็นพระพรหมเคยเกิดพระเวทและเคยถูกมือพระนารายณ์เมื่อใส่น้ำไปแล้วก็จะกลายเป็นน้ำเทพพมลเมื่อสงฆ์ให้พระเจ้าอยู่หัวแล้วอัปมงคลทั้งหลายจะสลายไปภาพที่อยู่ในงานที่ท่านเสด็จขึ้นอยู่บนมณฑปก็จะตั้งอยู่ตรงนี้ซึ่งเวลามันผ่านไปเป็น100 ปีก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเยอะซึ่งวันก่อนที่จะมีพระราชพิธีนี้พระมหากษัตริย์ก็จะทรงศีลอยู่ในพระที่นั่งไพศาลทักษิณเมื่อก้าวออกจากพระที่นั่งไพศาลทักษิณก็จะเข้าไปสู่พระที่นั่งอมรินทราวินิจฉัยก็คือเมื่อลงไปและขึ้นไปประทับอยู่เป็นบนราชบัลลังก์ขั้นก็คือพระอินทร์พร้อมที่จะส่งงานละคือสิ่งนี้มันสามารถที่จะเอามาอธิบายวิธีการปกครองในประเทศไทยเหมือนกันมันเป็นสิ่งที่คิดว่าแบบค่อนข้างแบบน่าสนใจมากเลยตอนนี้ก็อยู่ที่เทวสถานก็คือบทพราหมณ์นี่เองค่ะคือวันนี้ก็ได้โอกาสเข้าไปคุยกับท่านมหาราชครูก็คือมีคำถามอะไรมีข้อสงสัยบางอย่างที่อยากถามท่านนิดนึงท่านก็โอเคเดี๋ยวเข้าไปคุยกันสวัสดีค่ะท่านโอ๊ตค่ะขอบคุณที่ได้คุยกันโอกาสที่จะคุยกันวันนี้ก่อนอื่นขอถามนิดนึงว่าท่านได้รับตำแหน่งพราหมณ์ได้อย่างไรในวิถีพราหมณ์ลำดับแรกต้องเป็นสายสกุลพราหมณ์เมื่อเราฝึกและปฏิบัติแล้วได้รับให้เป็นพราหมณ์จากนั้นเราก็เข้ามาสู่ในการถูกคัดเลือกก็ปฏิบัติจนที่ไว้ใจถึงจะมีตำแหน่งที่ว่านี้ครับแต่นี้พราหมณ์ในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็จะเลือกลูกของพราหมณ์ที่เป็นพระมหาราชครูมาสืบทอดต่อพอถือได้มีโอกาสได้ฝึกฝนได้เป็นผู้ประกอบพิธีหรือได้เห็นพิธีมาก่อนสำหรับตอนนี้ผมก็ถูกคัดเลือกในส่วนเดิมก็เป็นลูกของพระราชครูหัวหน้าเดิมและได้ยินมาว่าก่อนที่จะรับตำแหน่งเป็นพราหมณ์หลวงพราหมณ์ก็จำเป็นต้องบวชเป็นพระและศึกษาภาษาพาลีอันนี้คือเป็นเพราะเหตุใดสมัยโบราณเนี่ยเขาถ่ายทอดกันมาคู่กันมาส่วนที่เรารับมาเนี่ยรับมาทั้งสองทั้งพุทธและพราหมณ์นะครับพุทธก็เป็นส่วนของจิตพราหมณ์เป็นส่วนของสังคมคุณปู่ผมก็บวชเป็นพระสงฆ์กรแล้วถึงจะมาเป็นพราหมณ์สำหรับบิดาของผมเนี่ยคุณปู่ผมก็เสียซะก่อนก็เลยไม่ได้บวชก็มาเป็นพราหมณ์เลยเช่นเดียวกับผมบิดาของผมก็เสียก่อนยังไม่ได้บวชเหมือนกันก็เป็นพราหมณ์เลยครับแปลว่ายังไม่ได้ครับแต่การศึกษาเนี่ยอ่านลึกครับและพราหมณ์จะนับถือศาสนาพุทธหรือฮินดู2 อย่างก็หมายความว่าจริงๆแล้วพระพุทธศาสนากับพราหมณ์ก็จริงๆไปคู่กันไปคู่กันตลอดก็คือเรื่องหนึ่งที่นอกเรื่องนิดนึงเพราะเพิ่งเดินมาเข้ามาเห็นท่านชอบถ่ายภาพเลยค่ะอันนี้เป็นประสบการณ์พิเศษผมตอนยังเป็นนักเรียนอยู่แล้วบิดาผมต้องการให้ผมเรียนรู้พิธีกรรมก็เลยซื้อกล้องจากห้องภาพให้ถ่ายภาพอัดภาพเรียงภาพแล้วเอามาส่งงานจะถูกถามว่าตอนนี้ทำอะไรตอนนี้เกิดอะไรขึ้นภาพนี้ตั้งใจถ่ายอะไรแล้วตรงนี้พิธีเขาทำอะไรผมก็จำแม่นเพราะเราถ่ายเองสนใจตรงนี้เองเราก็จะได้ความรู้นั้นมานั่นคือสอนพิธีกรรมผ่านกล้องถ่ายรูปอีกคำถามคือเรื่องของความทรงจำของท่านเองก็คือในชีวิตของท่านน่ะมันมีความทรงจำอะไรที่ท่านยังนึกถึงไม่รู้มีความรู้สึกอย่างลึกซึ้งอยู่สำหรับการเกิดเราได้ชีวิตมาแล้วสิ่งที่เข้ามาเนี่ยมันคือประสบการณ์
ทุกขั้นตอนก็จะมีจุดสำคัญของเวลานั้นๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองเห็นแล้วเรารู้สึกถึงเนี่ยทำให้เกิดความภูมิใจทุกระยะเวลา แต่นี้จะให้รู้สึกว่าประทับใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันเป็นคนละเวลาคือวัยเด็กถ้าจะอธิบายถึงความศักดิ์สิทธิ์มันยากที่จะระบุเนื่องจากเป็นเด็กเมื่อโตแล้วก็เริ่มฟังข้อมูลที่ครูอาจารย์เล่าให้ฟังเริ่มเข้าใจมากขึ้นก็จะเริ่มรู้สึกถึงเรื่องของไอเดียคือคอนเซปต์แนวคิดของความศักดิ์สิทธิ์ว่าอะไรคือความศักดิ์สิทธิ์ก็คือก็ต้องพูดตามตรงว่าแรงบันดาลใจในการทำงานตอนนี้มันมาจากวัยเด็กเยอะมากเลย